ใครได้กล่าวไว้ถ้าหากคุณทำสิ่งดีๆคุณก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆกลับคืนมาและถ้าหากคุณทำสิ่งชั่วร้ายคุณก็จะได้รับความเลวร้ายกลับมาในชีวิตเรื่องนี้มันเป็นจริงตามที่ใครเขาบอกจริงๆหรือทำไมเราถึงเห็นคนที่เป็นคนดีทำแต่สิ่งดีๆแล้วได้รับสิ่งเลวร้ายในชีวิตล่ะแล้วทำไมเราถึงเห็นคนที่ทำแต่เรื่องเลวร้ายแต่ในชีวิตพบเจอแต่เรื่องดีล่ะทำไมจึงเป็นเช่นนั้นวันนี้เราจะมาหาคำตอบร่วมกันทุกศาสนาล้วนมีคำสอนที่ตรงกันในเรื่องหนึ่งนั่นก็คือให้คุณทำดีเอาไว้ให้คุณเป็นคนดีแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วทำไมพอเราพยายามทำดีมากมายทำดีต่อเนื่องแต่แล้วกลับไม่เห็นจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาล่ะแถมบางทีทำไมชีวิตกลับเหมือนจะแย่ลงซะอีกมีแต่เรื่องทุกข์ร้อนเรื่องโชคร้ายติดตามเราอยู่เสมอหรือแม้แต่บางครั้งเราเห็นที่สุดของคนที่ทำแต่เรื่องไม่ดีคดโกงผู้อื่นโกหกทุกคนเอาเปรียบทุกครั้งที่มีโอกาสเพียงเพื่อให้ตัวเองร่ำรวยและสุขสบายแต่แล้วเราก็เห็นใครคนนั้นร่ำรวยและสุขสบายจริงๆนั่นแหละใช่นั่นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่คุณหรือใครต่างก็เคยพบเจอมาแต่คุณรู้ไหมทำไมจึงเป็นแบบนั้นแล้วทำไมจึงไม่เป็นแบบนั้นเราต้องมาเริ่มทำความเข้าใจกันก่อนอื่นเราควรจะลบภาพความทรงจำต่างๆจากในภาพยนตร์ที่เราจะเห็นการแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเสมอนั่นคือฝ่ายพระเอกกับฝ่ายผู้ร้ายฝ่ายคนทำดีกับฝ่ายคนทำชั่วฝ่ายชุดขาวกับฝ่ายชุดดำแต่ไม่ในชีวิตจริงไม่มีใครที่จะใช้ชีวิตด้วยความขาวอย่างเดียวโดยไม่เปื้อนสีดำและก็ไม่มีใครจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่เรื่องดำๆโดยไม่เคยทำดีกับใครซึ่งแม้แต่มหาโจรก็ย่อมมีคนที่ตนรักและหวังดีจากใจดังนั้นในชีวิตจริงถ้าแบ่งตามสีเสื้อคุณจะไม่เห็นได้โดยทั่วไปหรอกคนที่จะใส่ชุดสีขาวสนิทหรือชุดสีดำสนิทใช่ทุกคนจะใส่สีเดียวกันหมดนั่นคือสีเทาอาจจะขาวปนเทานิดหน่อยเทาอ่อนเทากลางเทาเข้มหรือแม้แต่เทาจนเกือบดำนั่นหมายความว่าคนที่ใครก็ตามเรียกว่าคนดีก็อาจมีบางมุมที่แอบทำเรื่องไม่ดีแต่ไม่มีใครรู้และแน่นอนว่าคนดีจะไม่บอกคุณถ้าเจาะลึกลงไปในการเก็บสถิติการใช้ชีวิตจริงในแต่ละวันของเราจะมอบโหลแก้วให้คุณ2 ใบใบแรกเราจะให้คุณใส่ลูกแก้วสีขาว1 เม็ดต่อการทำความดีของคุณ1 ครั้งและเช่นกันใบที่2เราจะให้คุณใส่ลูกแก้วสีดำ1 เม็ดต่อการทำความผิดของคุณ1 ครั้งงั้นพวกเรามาลองดูกันแจ็คสันกำลังเป็นวัยรุ่นตื่นเช้ามาตอน 11 นาฬิกาลงจากบ้านมาไม่เห็นอาหารที่ชอบก็โกรธโวยวายโมโหออกจากบ้านไปเจอแมวก็พานไปลงกับแมวแต่เอกนั่นคนนั้นน่าสงสารแจ็คสันให้ขนมปังที่เพิ่งซื้อมากับผู้ที่ลำบากกว่าแจ็คสันมุ่งหน้าไปหาเพื่อนของเขาเพื่อรวมกลุ่มกันทำเรื่องรบกวนคนอื่นดื่มเหล้าหรือรวมถึงยาเสพติดส่งเสียงเอะอะโวยวายด้วยความคึกคะนองพอเมื่อแจ็คสันเริ่มเหนื่อยก็กลับบ้านมานอนตอนเกือบใกล้สว่างแจ็คสันใช้ชีวิตวงเวียนอย่างนี้มา10 ปีทีนี้มาดูลูกแก้วที่แจ็คสันสะสมไว้ในโหลเมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ปีที่11แจ็คสันโตเป็นหนุ่มหล่อตอนนี้แจ็คสันมีภรรยาแสนสวยเจนนี่และแจ็คสันยังมีลูกน้อยที่น่ารักแบมมี่ถึงวันนี้แจ็คสันรู้สึกอยากจะมีทุกสิ่งให้พร้อมสำหรับครอบครัวใหม่อยากจะเป็นคนที่เจนนี่และแบมมี่ภูมิใจแจ็คสันตื่นแต่เช้าช่วยเจนนี่เลี้ยงดูแบมมี่ก่อนไปทำงาน
ระหว่างทางไปทำงานแจ็คสันแบ่งอาหารให้คนที่ไร้บ้านอย่างเช่นเคยโอ้และแจ็คสันซื้อนมให้กับแมวจรจัดแจ็คสันขยันทำงานแต่ใช่แจ็คสันยังต้องโกหกเจ้านายในบางเรื่องเพื่อให้มันผ่านไปก่อนเลิกงานแจ็คสันยังได้บริจาคเงินส่วนหนึ่งเพื่อเด็กยากไร้จากนั้นแจ็คสันก็รีบกลับบ้านระหว่างทางกลับแจ็คสันหักห้ามใจต่อร้านประจำที่เคยนั่งดื่มกับเพื่อนฝูงแจ็คสันช่วยเจนนี่เลี้ยงแบมมี่จนกระทั่งทุกคนเข้านอนแจ็คสันใช้ชีวิตแบบมีคุณภาพตลอด1 ปีที่ผ่านมาใครๆต่างก็ชื่นชมกันว่าแจ็คสันเป็นกุ๊ดไก่ไหนลองดูโหลของแจ็คสันสิว้าวแต่เอ๊ะทำไมเพื่อนบ้านถึงเสียงดังจังเพื่อนบ้านส่งเสียงรบกวนตลอดคืนแจ็คสันนอนไม่เต็มอิ่มเลยไหนจะต้องคอยเลี้ยงเจ้าตัวเล็กอีกวันรุ่งขึ้นในขณะที่แจ็คสันกำลังเดินทางไปทำงานถูกแมวที่ไหนไม่รู้ข่วนเอาที่ขาเมื่อถึงที่ทำงานแจ็คสันก็ยังถูกเจ้านายตำหนิอย่างรุนแรงในความผิดพลาดเพียงเล็กๆน้อยๆโอ้ยทำไมชีวิตช่างแย่จังมีหนำซ้ำตอนระหว่างทางกลับบ้านยังมีกลุ่มวัยรุ่นพากันเข้ามารุมหาเรื่องแจ็คสันอีกโอ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องที่สมควรเกิดกับแจ็คสันเลยจริงๆนะงั้นเราลองมาดูที่โหลแก้วทั้งหมดในช่วง11 ปีที่ผ่านมากันและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นผลที่ได้รับจากช่วงระยะเวลา11 ปีที่แจ็คสันได้สะสมมาสิ่งที่เคยทำไม่ดีที่มีมากกว่าจากการที่แจ็คสันได้สะสมไว้ได้ย้อนมาส่งผลก่อนสิ่งดีๆที่เพิ่งจะได้กระทำในภายหลังเพียงนิดหน่อยเราจะเห็นว่าปริมาณมันเทียบกันไม่ได้แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปแจ็คสันยังคงไม่ย่อท้อต่อการสะสมลูกแก้วสีขาวและแล้วเมื่อลูกแก้วสีดำที่แจ็คสันสะสมไว้ได้ถูกนำมาใช้ส่งผลต่อชีวิตแจ็คสันไปมากแล้วณตอนนี้ลูกแก้วสีขาวกลับมามีมากกว่าลูกแก้วสีดำอย่างเห็นได้ชัดเพื่อนบ้านเสียงดังย้ายออกไปหมดแล้วแจ็คสันได้ถูกเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการที่บริษัทและวันนี้แบมมี่ก็ได้เติบโตขึ้นมาด้วยการมีแจ็คสันเป็นแบบอย่างที่ดีและพยายามจะเป็นซูเปอร์กู๊ดไกให้ได้อย่างแจ็คสันในสักวันแต่แน่นอนว่าแจ็คสันยังถูกลูกน้องที่บริษัทโกหกอยู่บ้างเมื่อถูกติดตามงานและนี่เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีของใครบางคนเมื่อมองถึงสิ่งต่างๆที่เราเคยทำไว้ทั้งดีและไม่ดีในทุกๆชาติที่ผ่านมาแน่นอนว่าเราย่อมจำไม่ได้แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าคุณจะไม่ได้สะสมแต่เพียงลูกแก้วสีขาวเพียงอย่างเดียวโดยไม่เคยแอบเก็บสะสมลูกแก้วสีดำเลยจำนวนลูกแก้วสีดำและลูกแก้วสีขาวในอดีตนั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรับรู้และควบคุมผลที่มันกำลังบังเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่เราควบคุมได้นั้นคือการผลิตลูกแก้วสีขาวขึ้นใหม่ให้มากที่สุดในแต่ละวันและหลีกเลี่ยงการหยิบลูกแก้วสีดำติดมือมาใส่ในโหลด้วยความประมาทในแต่ละวันและแน่นอนที่สุดสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณจะควบคุมถึงผลที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้ยิ่งในวันนี้เราได้พยายามทำความดีมากเท่าไหร่แต่ก็ยังได้รับแต่ผลกระทบจากลูกแก้วสีดำอยู่นั่นก็ยิ่งตอกย้ำให้มั่นใจได้ว่าผลแห่งลูกแก้วสีขาวที่เรามุ่งมั่นสะสมในวันนี้ย่อมจะตามมาส่งผลถึงเราแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งเหมือนกับมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยในวันนี้ก็เพราะการทำงานหนักและสะสมเงินเอาไว้ในวันเก่าก่อนและที่สำคัญคุณก็คงจะไม่อิจฉาโจรที่กำลังเฉลิมฉลองแน่นอนถ้าคุณรู้ว่าวันพรุ่งนี้โจรคนนั้นจะถูกตำรวจจับได้และต้องติดคุก
ชดใช้ผลของลูกแก้วสีดำไปอีกนานแสนนาน